Yeah.
Happy birthday. Happy birthday to you. ขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวรู้นะครับตัวสิ่งนี้ครั้งหนึ่งนะต่อไปนะครับเราจะขอเชิญหมอมานะครับหลอกกิ้งกวงกันหลอกพี่โลดีไฮจีนิกแล้วมีใครที่ตกหล่นอีกไหมซีซันโทษทีโทษทีเดอร์มัตเตอร์เดอร์คลินิกเดอร์มัตเตอร์ด้วยขอโทษขอโทษหมาม้าแก่แล้วอาจจะจำไม่ครบนะแต่ที่อยากจะตีโรงงานโรงต้านไม่เถิดกับโรงงานหลอกกิ้งกวงมากเลยไม่บอกว่าวันนี้เขาจะจัดงานให้ดีนะว่าเขาหาคนแต่งตัวมาให้เตรียมพร้อมไม่งั้นหมาม้าคงมาในชุดกรรมกรที่โรงงานอย่างเดิมนั่นแหละนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบใจลูกๆทุกคนกับลูกสะพ้ายทุกคนที่จัดงานให้หมาม้าหมาม้าก็อยากจะขอบใจและขอบใจทุกๆคนขอบคุณถึงเพื่อนเพื่อนป้าป้าแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่อุตส่าห์วันนี้รถติดมากค่ะเสียสละเวลามาเหมือนมาให้ความอบอุ่นกับครอบครัวของเรานะคะพอดีวันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้เป็นวันเกิดแต่พอดีเมื่อเช้าได้มีการสร้างโรงงานเพิ่มอีก3หลังแล้วไปตั้งเสาอีกเสาโทรได้ถึงตีห้าจนถึงตีสามจนถึงบ่ายสามโมงเลยอาจจะเหนื่อยนิดนึงเลยมาสายนิดนึงนะคะก็ขอโทษมากๆเลยหน้าตรงนี้นะคะคำอวยพรทุกคำของลูกค้าก็ดีนะคะญาติพี่น้องก็ดีเพื่อนป้าก็ดีนะคะเพื่อนของลูกๆทุกคนก็ดีพนักงานก็ดีนะคะขอให้กลับไปให้กับทุกๆคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะเหมือนกันทุกคนเลยนะขอยืดยืนยาวนานเหมือนกันนะคะแล้วขอมีความสุขมั่นยกมั่นยืนยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปเช่นกันนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะซุปเปอร์วูแมนเลยครับรักการงานมากไม่ยอมพักผ่อนนี่คือทุกผมก็สอนลูกๆทุกคนว่ายังไงก็ต้องยอมคนเดียวยอมต่อไปแล้วจะมีความสุขอย่าเถียงเด็ดขาดครับอย่างเดียวรู้อะไรแย่เลยคือที่คอนเสิร์ตใหม่แล้วคอนเสิร์ตใหม่คอนเสิร์ตใหม่มาแต่ฉันคือที่สุดแสนรักเห็นตลอดทางตอนอยู่นั้นในตัวกระซิบแรกที่เกี่ยวข้าเสียอาริกาโตอาริกาโต
เก็บไว้บางคนมีเธอต้องการอาจมีเวลาต้องการI'm gonna make you mine.
ทุกท่านมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่เมตตาวงเรานะครับผมฝากวงแจ๊สสปุกนิกมาพยองกุ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมาม่านะครับขอให้มาม่ามีความสุขมากๆนะครับอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงครับขอให้ทีมงานทุกคนนะครับพนักงานทุกคนสู้ต่อไปครับสู้เพื่ออนาคตของเราสู้เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับผมอย่างเช่นพวกเราเช่นกันนะครับวาจาคำใดไม่สุภาพกราบขอสมาภัยด้วยนะครับถือว่าเป็นการแสดงเราอยากทุกท่านมีความสุขจริงๆไม่ได้มีเจตนาใดเจือปนอยู่เลยนะครับกราบขอโทษไปณที่นี้ด้วยก่อนจะไปครับผมมีคำคมนะครับคำคมคำนี้ครับพ่อผมบอกมาตั้งแต่เด็กอยากทุกท่านเก็บไว้ใช้กันนะครับอย่าเมื่อท่านท้อแท้อย่าเมื่อท่านโหยหาความสุขนะครับจำคำคมที่พ่อผมบอกไว้ครับนำไปใช้กันได้ครับฟังให้ดีก่อนที่เราจะไปยามเรามีความสุขหัวหน้ายามก็ดีใจสวัสดีครับ